ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวหมวกกันน็อกตัวใหม่นะฮะนี่จากอะไรเฮลเมตนะฮะมันคือหมวกอะไรหมวกอะไรเอ่ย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 นะฮะมันคือรุ่น RX 7X นี่มันคือรุ่น RX 7X นะฮะ Limited Edition TT 2018 นั่นเองนะฮะใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะฮะเพิ่งวางจำหน่ายเลยนะฮะมาแกะกันดูสดๆนะฮะแกะดูอยากเห็นแล้วโยนทิ้งไปให้หมดอึ๊บยอดตีโอ้ยกระจายหมดนะฮะนี่หมวกอยู่นี่หมวกนะฮะวางไว้ก่อนอึ๊บแถมอะไรมาแถมอะไรเนี่ยแถมแผ่นบังลมมาฮะบังลมบังทำไมร้อนนะฮะไม่เอาไปเอามาดูพระเอกของเรานะฮะนี่พระเอกของเรามาในถุงผ้าสวยงามฮะArai Racing Specialist Made in Japan มาแกะดูนะชึบนี่โอ้โหนี่ดำแดงสวยนะสวยงามเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะฮะสีดำนะดำแดงฮะดำแดงแต่ไฟส่องมันส้มไปหน่อยนะไฟส่องมันเห็นส้มๆจริงๆมันสีแดงฮะสีแดงหมดเลยสีแดงแบบหมวก BLS เลยนะฮะดำแดงแบบนี้นะฮะนี่สวยงามไหมหมุนให้ดู1 รอบนะนี่นะฮะสวยงามจุดเด่นนะครับของตัว TT 2018 ตัวนี้นะฮะก็จะเห็นได้จากนี่ฮะโลโก้ของ TT นะครับผมเป็นหมวกตัวเป็นสีดำแดงนะครับแล้วก็นี่เลยจุดเด่นนะฮะโลโก้10 ปีอะไรอีกนะฮะ10 ปีอะไรอีกที่ทำหมวกน็อกร่วมกับ TT นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นสีแบบนี่นะฮะเห็นไหมฮะจะเป็นลายมุกนะครับตรงนี้สวยมากๆนะครับด้านหน้าของหมวกกันน็อกนะครับจะเป็นโลโก้ TT นะฮะพร้อมกับแลมแอร์สีแดงนะครับสีสันสวยงามสดใสตรงนี้เลยนะครับในส่วนของสีโลโก้ TT นะฮะรวมถึงพื้นสีเทาเนี่ยจะเป็นสีมุกนะครับนอกนั้นทั้งตัวหมวกกันน็อกเนี่ยจะเป็นสีเงาธรรมดาครับเป็นสีเงานะฮะด้านหลังนะครับก็จะเป็นเล่นแบบตารางเหมือนตารางแบบนี้นะครับเป็นตารางขาวดำนะครับพร้อมโลโก้ RX 7X นะฮะแล้วก็หมวก Arai ผ่านมาตรฐาน Snell นั่นเองนะฮะด้านบนของตัวหมวกกันน็อกนะฮะจะมีช่องรับลมอีก3จุดด้วยกันนะฮะใช้ระบบสไลด์นะครับแตกต่างจากตัว RX 7 RR5 นะครับที่เป็นแบบช่องป๊อกแป๊กนะฮะตัวชิลหน้าของ RX 7X ตัวนี้นะครับจะใช้ชิลรหัส BASV ซึ่งชิลรหัส BASV นะครับเวลาเราปลดล็อกเนี่ยเราจะต้องยกกระเดื่องตัวนี้ขึ้นก่อน1 ทีนะครับเพื่อเป็นการปลดล็อกชิลเสร็จแล้วเราก็งัด1 ทีนะครับจะยกขึ้นได้เลยเวลาปิดเช่นกันนะครับกดปิดลงมาแล้วก็กึ๊บอีกทีหนึ่งนี่เรียบร้อยเป็นการล็อกเลยนะครับจะงัดไม่ออกละนี่งัดไม่ออกต้องยกกระเดื่องนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็งัดชิวทีหนึ่งชึบนี่ถึงจะยกได้นะครับโดยรวมๆแล้วนะครับเจ้า Arai RX 7X TT 2018 Limited Edition ครบรอบ10 ปี Arai กับ TT นะฮะถือว่าเป็นหมวกกันน็อกที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากนะครับรวมถึงจะซื้อไปใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับด้วยตัวหมวกเนี่ยที่สีสันค่อนข้างโดดเด่นนะครับในสไตล์โทนของสีดำแดงแบบนี้นะครับในราคาวางจำหน่ายเบาๆครับเพียง 25,000 บาทนะครับมีทุกไซส์นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาในแฟนเพจของปากน้ำ536ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับคราวต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูใหม่นะครับอย่าลืมติดตามชมอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ปากน้ำ536แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ใน Facebook Fanpage ของปากน้ำ536ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ